เรื่องราวกำจนไปของคู่รักคู่หนึ่งเมื่อถูกทิ้งอยู่ในโลกที่ค่อยๆล่มสลายเกม Adventure RPG Call of Survival Strategy Love Comedy สุดน่าดึงดูดที่ยังไม่เปิดวันวางจำหน่ายแต่ได้เปิดเดโมมาให้เล่นแล้วก็ไม่มีข่าวอะไรอีกเลยการรีวิวนี้อาจจะสั้นๆนะแต่เนื่องจากต้องการจะให้ผู้ชมได้รับชมได้เร็วที่สุดก็ต้องขอไปมาที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปมันแย่หรืออะไรไงนะฮะแล้วก็ต้องขอไปอีกทีนึงนะถ้าเกิดช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับคือหน้าต่างตัวเกมยังไม่มีองค์ประกอบใดๆที่สามารถเห็นได้ชัดเลยครับพวกเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยก็เลยขอมาพูดถึงเรื่องของตัวเกมที่เห็นในเดโมก่อนดีกว่านะครับตัวเกมนะครับมีชื่อว่า Haven นะซึ่งเท่าที่ผมหามามันมีความหมายว่าที่อยู่อาศัยนะฮะแต่ก็ไม่น่าใช่ที่อยู่อาศัยที่อบอุ่นสักเท่าไหร่ตัวเกมเล่าเรื่องราวของการเอาชีวิตรอดของชายหญิงคู่หนึ่งนะครับซึ่งก็คือยูยกับเคนะหลังจากที่ทั้งคู่ยานตกซึ่งไอการที่ยานตกเนี่ยผมคิดว่าทั้งคู่น่าจะหนีมาจากอะไรบางอย่างนะซึ่งในเกมนะครับได้ใส่องค์ประกอบของเกม RPG เข้ามาด้วยในส่วนนี้จะมีการต่อสู้มีอะไรมากมายและที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของเนื้อเรื่องครับผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดตัวเกมมันออกมาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีความเข้มข้นของส่วนของเนื้อเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครมากกว่านี้เพราะว่าในตัวเกมเนี่ยมีการแสดงออกทางอารมณ์อยู่บ่อยครั้งเลยในเดโมเนี่ยก็มีอยู่บ่อยครั้งเลยซึ่งมันทำให้ตัวผมเนี่ยรู้สึกลุ้นตามไปด้วยว่าทั้งคู่จะมีปฏิสัมพันธ์กันยังไงมีการเติบโตยังไงระหว่างที่เราเล่นไปผมรู้สึกว่าเนี่ยถ้าเกิดทางเกมเน้นส่วนนี้ออกมามันจะเป็นส่วนที่อาจจะดึงประสิทธิภาพของตัวเกมออกมาได้สุดๆไปเลยดังนั้นถ้าเกิดตัวเกมทำมาได้ดีผมก็อาจจะให้คะแนนในส่วนนี้เป็นพิเศษนะครับอีกเมคานิกหนึ่งที่น่าสนใจของตัวเกมนะฮะคือการที่ตัวเรานะฮะเลือกที่จะเดินเก็บทรัพยากรต่างๆในแมปนะเพื่อนำมาใช้ในตอนที่กลับเข้าฐานนะฮะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าสำคัญมากคือการที่เลือกจะนำระบบ RPG เข้ามาผสมผสานกับระบบ Call of ก็คือการที่เล่นนะฮะคุณจะต้องคุมตัวละคร2ตัวพร้อมกันในการต่อสู้ถ้าเกิดเล่นจอยก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแยกกันนะซึ่งผมว่าส่วนนี้มันค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะมันเหมาะกับเรียกว่าคู่รักก็ได้นะที่ต้องการจะหาเกมเล่นนะหรือแม้กระทั่งคนที่ต้องการจะหาเกมที่มันดูมีอนาคตหน่อยก็ผมคิดว่าเกมนี้ก็น่าจะน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยฮะแต่ว่าส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยพูดตรงๆอีกอย่างที่เป็นปัญหากับผมนะครับคือมันบั๊กที่ตัวเมาส์ผมเล่นกับจอยใช่ไหมแล้วตัวเมาส์มันจะโผล่ขึ้นมากลางจอตลอดเวลาเลยฮะซึ่งทำเอารู้สึกมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะแต่ว่าผมคิดว่ายังไงมันก็เป็นบั๊กที่ต้องแก้ไขนะถ้าเกิดตัวเกมออกแล้วยังไม่แก้บั๊กเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมันแย่อะไรอย่างนี้ดีกว่าซึ่งจริงๆผมไม่รู้นะผมเป็นคนเดียวหรือไม่แต่ว่ายังไงก็นะก็นั่นแหละครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ตัวเกมยังไม่ออกครับสิ่งที่ทำได้ก็คือรอตัวเกมเต็มๆออกแล้วว่าจะประกาศวันไหนฮะคือเขาประกาศว่าออกปีนี้นะถึงแม้จะไม่รู้ราคาก็ตามแต่ผมคิดว่าเกมเล่นง่ายแบบนี้ก็ดูมีอนาคตอยู่พอสมควรเลยสำหรับวันนี้ก็มาแค่นี้นะครับทุกคนคือช่วงนี้ที่ไม่ลงคลิปไม่ได้ช่วงนี้คือผ่านมาเป็นปีแล้วยังไม่ได้ลงคลิปนี้ก็คือไม่ค่อยมีเวลานะครับตัวผมนั้นเรียกว่าไม่ได้เอาง่ายๆขี้เกียจจบขี้เกียจจริงๆนะฮะคือคลิปทำหลายคลิปแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดใครเห็นว่ายังไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยครับคือเนื่องจากว่าคลิปมันมีปัญหาบ้างอะไรบ้างนะครับก็ขอไปมาที่นี้ด้วยนะครับหลังจากนี้ก็จะพยายามลงคลิปให้เยอะขึ้นนะครับสวัสดีครับ